นิทานเรื่องสามีข้าเป็นสุนัขง่อยณอาณาจักรแห่งหนึ่งอันไกลโพ้นมีกษัตริย์องค์หนึ่งมีลูกสาว3 คน คนที่1และคนที่2มีนิสัยคล้ายกันคือเป็นคนเย่อหยิ่งและจองหองในขณะที่น้องคนสุดท้องนั้นอ่อนหวานและเป็นมิตรมีแต่คนรักเธอเพราะเธอมีความยุติธรรมและรักความซื่อสัตย์อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ทั้ง3 พี่น้องกำลังนั่งคุยกันอยู่ในห้องนอนพวกนางก็ได้พูดถึงเรื่องในอนาคตว่าเมื่อนางโตขึ้นนางจะมีสามีแบบไหนดีพี่คนโตพูดว่าสามีของนางนั้นจะต้องมีผมสีทองและหนวดเคราสีทองส่วนพี่คนที่2ก็บอกว่าสามีของนางนั้นจะต้องมีผมสีเงินและเคราสีเงินและเมื่อพี่สาวทั้ง2พูดจบก็หันมาหาน้องสาวคนเล็กที่เธอเอาแต่นั่งเงียบไม่พูดไม่จาแล้วถามน้องว่าเจ้าล่ะไม่คิดจะมีสามีเลยหรือไม่ข้ายังไม่คิดเรื่องนี้แต่ถ้าโชคชะตากำหนดมาให้ข้าก็จะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงหมาง่อยตัวหนึ่งก็ตามพี่สาวทั้ง2ได้ยินดังนั้นก็พากันหัวเราะชอบใจและบอกกับน้องสาวว่าเมื่อวันนั้นมาถึงเจ้าก็อย่าเปลี่ยนใจก็แล้วกันเธอไม่พูดอะไรได้แต่ยิ้มกับพี่สาวทั้ง2วันเวลาผ่านไปหลายปีเจ้าหญิง3 พี่น้องก็เติบโตเป็นสาวพร้อมมีคู่ครองเจ้าหญิงผู้พี่ทั้ง2ก็งดงามไม่แพ้กันส่วนเจ้าหญิงคนเล็กก็สวยหวานน่ารักนุ่มนวลเป็นกุลสตรีอยู่มาวันหนึ่งพี่สาวคนโตก็พบกับชายหนุ่มผมสีทองและเคราสีทองตามที่นางต้องการส่วนพี่สาวคนที่2ก็ได้พบกับชายหนุ่มที่มีผมสีเงินเคราสีเงินตามที่นางต้องการเช่นกันและพี่สาวทั้ง2ต้องการแต่งงานพร้อมกันกับน้องคนสุดท้องจึงได้บอกให้น้องคนเล็กไปหาเจ้าบ่าวมาให้ได้ภายในวันพรุ่งนี้เจ้าหญิงคนน้องไม่รู้จะไปตามหาเจ้าบ่าวได้ที่ไหนเธอจึงยกมือขึ้นประสานแล้วขอพรจากพระเจ้าว่าขอให้เธอได้พบเจ้าบ่าวและไม่ว่าเขาจะเป็นใครเธอก็ยอมรับได้ทั้งนั้นแล้วเธอก็เดินตรงไปข้างหน้าในช่วงเย็นของวันนั้นเธอก็ได้พบกับหมาพิการตัวหนึ่งมานอนอยู่ข้างถนนเจ้าหญิงจึงคิดว่านี่คงเป็นโชคชะตาที่นำพาเธอมาพบกับหมาง่อยตัวนี้จึงได้พาหมาง่อยตัวนั้นกลับไปที่พระราชวังด้วยและบอกกับพี่สาวทั้ง2ว่าหมาง่อยตัวนี้คือเจ้าบ่าวของเธอและเธอก็พร้อมจะแต่งงานกับมันพร้อมกับพี่สาวทั้ง2ซึ่งพี่สาวก็หัวเราะเยาะน้องสาวทั้งยังบอกว่าน้องสาวเป็นคนรักษาคำพูดจริงๆแล้วงานแต่งงาน3 คนพี่น้องก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นเวลา7 วัน 7 คืนพี่สาวทั้ง2ก็ร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานกับเจ้าบ่าวผมสีเงินและเจ้าบ่าวผมสีทองของพวกเธอส่วนน้องคนเล็กก็เอาแต่นั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจเจ้าหมาง่อยเห็นเธอร้องไห้มันก็เดินขากระเพลกเข้าไปหมอบลงข้างๆเพื่อปลอบใจเจ้าหญิงก็ลูบหัวมันเบาๆด้วยความเอ็นดูเธอไม่ได้รังเกียจมันเลยแม้แต่น้อยแค่น้อยใจในโชคชะตาที่ทำไมต้องกลั่นแกล้งเธอถึงเพียงนี้หลังจากงานแต่งเสร็จสิ้นลงพี่สาวทั้ง2 คนต่างก็มีเจ้าบ่าวขับรถให้เพื่อไปยังปราสาทราชวังแต่น้องคนสุดท้องที่มีเจ้าบ่าวเป็นหมาง่อยเธอต้องเดินเท้าไปโดยมีหมาง่อยเดินอยู่ข้างๆอย่างน่าสงสารทั้ง2เดินไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมายจนไปถึงป่าใหญ่แห่งหนึ่งตอนนั้นเธอไม่รู้สึกกลัวเลยเอาแต่ร้องไห้ตลอดทางเจ้าหมาง่อยจึงได้เดินนำหน้าและพาเธอเดินไปจนถึงกลางป่าลึกและจู่ๆก็ได้พบกับปราสาทขนาดใหญ่ทั้งสวยงามและโอ้อา
มีอุทยานดอกไม้รายล้อมเต็มไปหมดส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วบริเวณทันใดนั้นก็ได้มีคนรับใช้วิ่งตรงเข้ามาต้อนรับประหนึ่งว่าทั้งสองนั้นเป็นราชาและราชินีของที่นี่และได้เชิญทั้งสองเข้าไปภายในปราสาทที่ภายในนั้นตกแต่งอย่างหรูหรามีเพชรนิลจินดามากมายตั้งอยู่ทุกมุมห้องเรียกได้ว่านี่คือกรุสมบัติอย่างแท้จริงคนรับใช้ที่นั่นเรียกทั้งสองว่านายซึ่งก็น่าแปลกเพราะพวกเขาเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกและไม่เคยรู้จักพวกนางรับใช้มาก่อนจากนั้นเหล่านางรับใช้ก็ได้นำอาหารและเครื่องดื่มมาให้กับเจ้านายทั้งสองได้รับประทานทั้งสองก็ทำตามแต่โดยดีหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเจ้าหญิงและหมาง่อยก็ออกมายืนที่ระเบียงของห้องนอนมองลงไปยังเบื้องล่างที่เป็นสวนดอกไม้หลากสีสันส่งกลิ่นหอมฟุ้งราวกับสวรรค์เจ้าหญิงดูมีความสุขมากที่ได้มายืนอยู่ที่นี่หมาง่อยชำเลืองตามามองเธอมันก็รู้สึกมีความสุขตามไปด้วยแต่ในขณะที่เจ้าหญิงกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้นก็มีเสียงชายคนหนึ่งพูดขึ้นว่านี่คือบ้านของเราและเจ้าหญิงก็คือราชินีของข้าเจ้าหญิงได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างขบขันเธอลืมไปว่าเธอกำลังอยู่กับหมาง่อยตัวหนึ่งที่มันพูดไม่ได้แต่เมื่อตั้งสติได้เธอก็ประหลาดใจเสียงใครกันนะเธอหันไปมองดูรอบๆก็ไม่พบใครสุดท้ายก็มองลงไปที่หมาง่อยที่นั่งอยู่ข้างๆเธอหรือว่าหมาง่อยตัวนี้มันพูดได้นี่เจ้าพูดได้เหรอเจ้าหมาง่อยใช่ข้าเองหมาง่อยตอบเจ้าหญิงตะลึงไปชั่วครู่เกิดมาไม่เคยเห็นสัตว์พูดได้พอตั้งสติได้ก็ดีใจนี่เธอคงไม่ต้องเหงาแล้วสินะมีหมาคุยเป็นเพื่อนหมาจึงพูดต่ออีกว่าแต่ข้าต้องการให้เจ้าหญิงสัญญากับข้าอะไรอย่างหนึ่งอะไรเหรอเจ้าว่ามาได้เลยเจ้าหญิงต้องสัญญาว่าจะไม่แอบมองข้าขณะที่ข้ากำลังหลับหากเจ้าหญิงทำตามสัญญานี้เจ้าหญิงจะได้ทุกอย่างตามที่เจ้าหญิงต้องการได้สิข้าสัญญาในขณะที่ทั้งสองพักอยู่ที่ปราสาทแห่งนั้นเจ้าหญิงก็รู้สึกตื่นเต้นและหลงไหลในความงามอย่างมากเธอใช้เวลาเดินทางรอบๆปราสาทนั้นทั้งวันแต่เมื่อถึงเวลากลางคืนก็มีเรื่องที่น่าประหลาดใจเธอเห็นหมาง่อยกลายร่างเป็นชายหนุ่มแต่เธอก็ไม่ได้เอะใจหรือโวยวายเธอจำคำสัญญาที่ให้ไว้กับหมาง่อยได้วันเวลาผ่านไปเจ้าหญิงยิ่งรู้สึกสนุกสนานและรู้สึกมีความสุขในบ้านหลังใหม่ของเธอส่วนหมาง่อยมันจะหายไปในป่าในช่วงกลางวันและจะกลับมาในช่วงเวลาเย็นเป็นแบบนี้ทุกวันและในเวลาที่มันกลับมาก็จะกลายร่างเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเธอก็เห็นหน้าไม่ชัดนักเพราะความมืดทำให้เจ้าหญิงรู้สึกสับสนจะเรียกเขายังไงดีเธอเริ่มมีความรู้สึกห่วงใยเจ้าหมาง่อยตัวนี้และรู้สึกว่าเธอรักเจ้าหมาง่อยเขาให้แล้วแต่เธอไม่กล้าแสดงออกว่าเธอเห็นเขากลายร่างเป็นคนมาถึงตอนนี้เจ้าหญิงก็คิดถึงพี่สาวทั้งสองและอยากกลับไปเยี่ยมพี่สาวจึงได้บอกกับหมาง่อยว่าเธออยากกลับไปเยี่ยมพี่สาวทั้งสองคนหมาง่อยก็พาเธอกลับไปเยี่ยมพี่สาวตามที่เธอต้องการเมื่อไปถึงก็ได้พบกับพี่สาวทั้งสองแล้วก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานในเรื่องในอดีตและเรื่องปัจจุบันโดยเฉพาะเรื่องการแต่งงานที่ผ่านมาว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างมีความสุขกันดีไหมซึ่งพี่สาวคนโตก็บอกว่าเธอนั้นได้สามีผมทองคราวสีทองตามที่เธอต้องการแต่เธอไม่มีความสุขเลยตั้งแต่แต่งงานมาเช่นเดียวกับพี่สาวคนที่สองที่ได้สามีผมสีเงินคราวสีเงินเธอก็ไม่มีความสุขเลยเขาไม่ได้รักเธอจริงใจ
แต่เมื่อถึงคิวน้องสาวคนสุดท้องเธอก็บอกว่าข้ามีสุนัขเป็นสามีแต่เขารักข้าด้วยใจและข้าก็รักเขาเรามีความสุขกันมากและน้องสาวก็ได้บอกเล่าถึงความเป็นอยู่ว่าสุขสบายแค่ไหนทำให้พี่สาวทั้งสองรู้สึกอิจฉาน้องสาวคนเล็กที่แม้เธอจะมีสามีเป็นหมาง่อยตัวหนึ่งแต่เธอก็มีความสุขอย่างเหลือเชื่อและได้บอกความลับของสามีให้พี่สาวได้ฟังว่าสามีของเธอนั้นจะกลายร่างเป็นคนในเวลากลางคืนแต่เธอก็ไม่เห็นหน้าชัดนักพี่สาวทั้งสองจึงแนะนำน้องสาวว่าให้เธอแอบจุดตะเกียงเพื่อมองดูหน้าเขาให้ชัดๆจะได้รู้ว่าเขามีหน้าตาเป็นอย่างไรในคืนนั้นเจ้าหญิงจึงได้ทำตามคำแนะนำของพี่สาวและเธอก็มั่นใจว่าไม่ว่าหน้าตาจริงของเขาจะเป็นอย่างไรเธอก็ยังคงรักเขาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแต่เธอลืมไปว่าเธอได้ให้สัญญากับเขาไว้ว่าเธอจะไม่แอบดูเขาในขณะที่เขากำลังหลับเจ้าหญิงแอบจุดตะเกียงเล็กๆและนำไปส่องดูชายหนุ่มที่นอนหลับอยู่ว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไรแล้วเธอก็พบว่าเขาเป็นชายหนุ่มรูปงามมากเธอเพ่งมองเขาอยู่อย่างไม่ละสายตาและรู้สึกรักผู้ชายคนนี้และห่วงใยเขาอย่างมากแต่เมื่อเขาขยับตัวเธอก็รีบดับตะเกียงทันทีตอนนี้เธอรู้แล้วว่าหมาง่อยที่เธอเห็นทุกวันคือชายหนุ่มรูปงามราวกับเทพบุตรคืนที่2มาถึงเธอก็แอบจุดตะเกียงเพื่อจะมองใบหน้าอันหล่อเหลาเขาอีกแต่เขาดูหล่อขึ้นมากหญิงสาวแปลกใจมากแต่เธอก็มีความสุขที่ได้รู้ว่าสามีของเธอเป็นคนไม่ใช่หมาง่อยอย่างที่เห็นทุกวันเธอจุดตะเกียงแอบมองเขาทุกคืนจนกระทั่งคืนหนึ่งเธอพลาดทำตะเกียงหลุดมือสามีจึงตื่นขึ้นมาเห็นพอดีเขาไม่พอใจมากกลายร่างเป็นหมาง่อยทันทีแล้วหนีเข้าไปในป่าในที่สุดเจ้าหญิงเสียใจมากที่เธอผิดสัญญานางออกตามหาสามีทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งเช้าก็ไม่พบเจ้าหญิงเดินเตร็ดเตร่อยู่ในป่าทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมกลับมาที่ปราสาทเธอเสียใจกับการกระทำของตัวเองและหากไม่เจอสามีเธอคงไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อได้เธอเดินไปเรื่อยๆอย่างคนสิ้นหวังแล้วเธอก็ไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งตอนนั้นทั้งหิวแล้วก็เหนื่อยแทบจะเป็นลมจู่ๆก็มีเจ้าลิงน้อยที่กำลังกินผลไม้อยู่บนต้นไม้ต้นนั้นมันก็ห้อยโหนลงมาพร้อมกับผลไม้ป่าพวงหนึ่งและนำมาให้เจ้าหญิงได้กินเจ้าหญิงได้กินจึงได้มีเรี่ยวแรงขึ้นมาอีกครั้งจากนั้นเจ้าลิงน้อยก็ถามเจ้าหญิงว่าเธออยากกลับไปที่ปราสาทนั่นหรือไม่มันจะพาเธอไปส่งเองเจ้าหญิงร้องไห้และสายหน้าเธอจะไม่กลับไปหากไม่เจอสามีของเธอแล้วเธอก็ออกเดินทางต่อโดยมีเจ้าลิงห้อยโหนไปตามเจ้าหญิงเพื่อเป็นเพื่อนกับเธอเดินจนพลบค่ำไปจนถึงป่าโปร่งแห่งหนึ่งเธอมองหาหมาง่อยของเธอไปทั่วบริเวณแต่ก็ไม่พบแล้วจู่ๆก็มีหมาป่าตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากพุ่มไม้จนเจ้าหญิงตกใจกระโจนถอยหลังด้วยความกลัวว่าเจ้าหมาป่ามันจะกินเธอเข้าให้เพราะดูมันหิวโหยมากแต่ผิดคาดเจ้าป่าเดินเข้ามาอย่างนอบน้อมแล้วพูดกับเธอว่าเธอมาไกลเกินไปแล้วหากเธออยากกลับไปที่ปราสาทมันจะไปส่งเธอเองไม่ข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าข้าจะเจอสามีของข้าเจ้าหญิงตอบพร้อมกับร้องไห้ออกมาอีกครั้งนี่ก็หลายวันแล้วที่สามีของเธอนั้นหายไปเธอรู้สึกเป็นห่วงเขามากแล้วเจ้าหญิงก็เดินไปเรื่อยๆคืนนั้นมีแสงจันทร์สาดส่องลงมาทำให้การเดินทางช่วงกลางคืนของเจ้าหญิงไม่ลำบากมากนักแต่เดินไปได้ไม่ไกลเธอก็รู้สึกอ่อนล้าจึงได้แวะพักที่ก้อนหินก้อนใหญ่และเผลอหลับไปยันเช้าและเมื่อตื่นขึ้นมาเธอก็ออกเดินทางต่อโดยไม่รู้จุดหมายปลายทาง
จนไปถึงภูเขาลูกหนึ่งที่นี่เป็นป่าทึบแต่มีเส้นทางเล็กๆสำหรับการเดินป่าเจ้าหญิงเดินไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อแต่แล้วจู่ๆเธอก็ต้องตกใจเมื่อมีสิงโตขนาดใหญ่กระโดดมาขวางหน้าของเธอเอาไว้สิงโตตัวนั้นมันถูกล่ามโซ่ทองเอาไว้และวิงวอนขอให้เจ้าหญิงช่วยปลดโซ่ให้กับมันแต่เจ้าหญิงกลัวว่าหากเธอปลดโซ่มันแล้วมันก็คงจะกินเธอเป็นอาหารเป็นแน่หญิงสาวไม่ยอมปลดโซ่ให้กับมันและเดินเลี่ยงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแต่จู่ๆก็มีจิงจกตัวหนึ่งกระโดดมาเกาะที่ไหล่ของเธอแล้วบอกกับเธอว่าช่วยปลดโซ่ออกให้เขาเถิดเขาทรมานมาหลายปีแล้วเจ้าหญิงได้ยินดังนั้นก็ลังเลใจหนึ่งก็อยากช่วยอีกใจหนึ่งก็กลัวแต่ที่สุดเธอก็ตัดสินใจช่วยปลดโซ่ให้กับเจ้าสิงโตตัวนั้นทันทีที่โซ่หลุดออกจากตัวของมันร่างของสิงโตก็กลายเป็นชายหนุ่มรูปงามที่เคยเป็นสามีง่อยของเธอเจ้าหญิงทั้งตกใจตกตะลึงและดีใจในเวลาพร้อมกันในที่สุดเธอก็ได้พบสามีของเธออีกครั้งทำไมถึงเป็นท่านรู้ไหมว่าข้าตามหาท่านแทบแย่ข้าถูกสาปให้เป็นสุนัขเพื่อตามหารักแท้และตอนนี้คำสาปของข้าก็ถูกปลดปล่อยแล้วเมื่อข้าได้พบรักแท้ที่บริสุทธิ์จากเจ้าหญิงทั้งสองสวมกอดกันด้วยความรักที่เต็มเปี่ยมในหัวใจต่อไปก็จะไม่มีใครมาพรากพวกเขาจากกันอีกแล้วเมื่อทั้งสองเข้าใจกันดีก็พากันกลับไปยังปราสาทชายหนุ่มคนนั้นก็ได้เป็นราชาส่วนเจ้าหญิงก็ได้เป็นราชินีอยู่ที่ปราสาทแห่งนั้นอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานิทานเรื่องชายหนุ่มกับคนแคระทั้งห้ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีสองผัวเมียยากจนคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆในหมู่บ้านแห่งหนึ่งสามีนั้นเป็นคนอ่อนโยนเมียว่ายังไงเขาก็ว่าตามส่วนเมียนั้นตรงกันข้ามนางเป็นคนฉลาดแกมโกงแถมยังชอบดุด่าสามีอยู่เป็นประจำอยู่มาวันหนึ่งเธอก็ได้ขอร้องให้เพื่อนบ้านช่วยทำขนมปังให้ก้อนหนึ่งเพื่อนบ้านก็รับปากและยินดีทำให้โดยไม่คิดเงินเพราะเห็นว่าทั้งสองนั้นยากจนนางจึงได้ให้สามีนำข้าวโพดไปบดที่โรงสีเพื่อจะนำมาทำขนมปังซึ่งทางโรงสีเองก็ไม่คิดเงินด้วยเห็นว่าที่เขายากจนเช่นกันเมื่อได้แป้งข้าวโพดสามีก็ได้เดินทางกลับบ้านพร้อมกระทะที่เทินไว้บนหัวเต็มไปด้วยแป้งข้าวโพดที่เพิ่งบดมาแต่ทันใดนั้นก็มีลมพัดแรงมากแป้งทั้งหมดถูกเป่าออกจากกระทะที่เขาเทินไว้บนหัวนั่นเองดังนั้นสามีจึงกลับบ้านมาพร้อมกับกระทะเปล่าๆและบอกภรรยาของเขาว่าแป้งบดนั้นถูกลมพัดไปหมดแล้วภรรยาได้ยินก็ดุและทุบตีอย่างไร้ความปราณีเธอขู่เขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดเธอก็เหนื่อยเองจากนั้นเธอก็ได้สั่งเขาไปที่สายลมที่พัดแป้งออกไปและรับเงินค่าแป้งที่สายลมนั้นพัดพาเอาไปทั้งหมดเท่ากับแป้งที่หายไปสามีก็ต้องจำยอมทำตามแม้ร่างกายจะบาดเจ็บจากการถูกทุบตีก็ตามเขาออกเดินทางไปตามหาสายลมที่พัดแป้งของเขาไปโดยไม่รู้ว่าจะไปตามหาสายลมนั้นได้ที่ไหนจึงได้เดินทางไปข้างหน้าเรื่อยๆและในที่สุดเขาก็มาถึงป่าใหญ่และมืดมิดและได้พบกับหญิงชราคนหนึ่งนางจึงเอ่ยถามเขาว่าพ่อหนุ่มเจ้าเป็นใครมาจากไหนถึงได้เข้ามาถึงป่าแห่งนี้ได้ที่นี่น่ะไม่มีแม้กระทั่งนกสักตัวแล้วเจ้าเข้ามาได้ยังไงสวัสดีครับคุณยายข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าเดินมาที่นี่ได้ยังไงกันแล้วชายหนุ่มก็ได้บอกเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้หญิงชราได้ฟัง
เมื่อนางได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็พูดขึ้นว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองงั้นเจ้าก็มาถูกทางแล้วละเพราะยายนี่แหละคือแม่ของสายลมยายมีลูกชาย4 คนคนแรกก็คือลมตะวันออกคนที่2คือลมใต้คนที่3คือลมตะวันตกส่วนคนที่4นั้นคือลมเหนือไหนเจ้าลองบอกยายสิว่าลมไหนที่ทำให้แป้งของเจ้าปลิวหายไปลมใต้จากคุณยายชายหนุ่มตอบจากนั้นหญิงชราก็ได้พาชายหนุ่มเข้าไปในป่าลึกและมาที่กระท่อมหลังเล็กๆบอกว่านางอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนจะห่อตัวแล้วคลานเข้าไปที่เตาผิงแล้วบอกกับชายหนุ่มว่าเดี๋ยวลูกๆของนางจะพากันมาที่นี่ชายหนุ่มเห็นยายแก่ห่อตัวจนมิดชิดก็สงสัยจึงเอ่ยถามออกไปว่าทำไมคุณยายถึงต้องห่อตัวด้วยเหรอจ๊ะเพราะลูกชายของยายคือลมเหนือจะหนาวมากไงล่ะเจ้าเองก็คงจะหนาวมากเช่นกันเอาผ้านี้ไปห่มซะหญิงชราโยนผ้าขนสัตว์ให้เขาสวมใส่เพื่อกันหนาวไม่นานหลังจากนั้นลูกชายของหญิงชราก็เริ่มรวมตัวกันในที่สุดลมใต้ก็มาถึงหญิงชารารีบออกมานอกบ้านพร้อมกับชายหนุ่มคนนั้นแล้วนางก็ถามลูกชายว่าลมใต้ลูกรักของแม่ชายผู้นี้กล่าวหาว่าเจ้าได้เป่าแป้งของเขาออกจากกระทะจนหมดลูกจะจ่ายค่าเสียหายนี้ได้อย่างไรได้จ้ะแม่ข้าจะจ่ายเงินให้เขาสำหรับแป้งที่เสียหายแล้วลมใต้ก็หยิบตะกร้าใบหนึ่งให้กับชายหนุ่มแล้วบอกว่าตะกร้าใบนี้เป็นตะกร้าวิเศษมันมีทุกอย่างที่ท่านต้องการทั้งเงินทองขนมปังอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดท่านแค่บอกกับตะกร้าว่าท่านต้องการอะไรชายหนุ่มนั้นดีใจมากรีบโค้งคำนับเพื่อขอบคุณหลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วเขาก็มอบตะกร้าใบนั้นให้กับภรรยาและบอกกับเธอว่าตะกร้าใบนี้สามารถให้เธอได้ทุกอย่างตามที่เธอต้องการภรรยาหยิบตะกร้าใบนั้นมาดูแล้วพูดว่าตะกร้าจ๋าขอแป้งขนมปังให้ข้าทีตะกร้าใบนั้นก็ให้เธอได้ตามต้องการเธอรู้สึกตื่นเต้นขอนั่นขอนี่อีกตะกร้าก็มอบทุกอย่างให้เธอในพริบตาไม่กี่วันต่อมาขุนนางคนหนึ่งก็เดินทางผ่านมากระท่อมของเธอฝ่ายภรรยาจึงบอกให้สามีออกไปเชื้อเชิญเขาเข้ามาในบ้านหากสามีไม่ไปจะใช้ไม้ทุบตีให้ตายสามีกลัวเมียจะทุบตีจึงได้ไปเชิญขุนนางท่านนั้นเข้ามารับประทานอาหารด้วยกันระหว่างรอแขกที่เข้ามาในบ้านภรรยาก็ได้หยิบอาหารและเครื่องดื่มต่างๆออกมาจากตะกร้าใบนั้นจัดการวางที่โต๊ะอาหารอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็นั่งรอสามีพาแขกเข้ามาขุนนางท่านนั้นก็ประหลาดใจที่ได้รับเชิญจากคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนและอาหารบนโต๊ะมันช่างหรูหราต่างจากบ้านช่องที่ดูซอมซ่อแต่เมื่อได้รับเชิญเขาก็ยินดีและเต็มใจร่วมดื่มและรับประทานอาหารเย็นมื้อนี้ด้วยระหว่างที่รับประทานอาหารอยู่นั้นขุนนางและคนรับใช้ก็ได้สังเกตเห็นถึงความวิเศษของตะกร้าใบนั้นทุกครั้งที่เจ้าของบ้านซึ่งเป็นหญิงต้องการสิ่งใดนางก็จะขอจากตะกร้าใบนั้นแล้วหยิบมันออกมาได้ทันทีขุนนางจึงเกิดความอยากได้ตะกร้าใบนี้จึงแอบกระซิบกับคนรับใช้ที่นั่งข้างๆว่าให้เขารีบกลับบ้านและไปทำตะกร้าใบหนึ่งขึ้นมาให้เหมือนกับตะกร้าใบนี้แล้วออกมาให้ตนให้เร็วที่สุดอย่าให้สองผัวเมียนี้เห็นเป็นอันขาดคนรับใช้ก็รับคำสั่งรีบออกจากบ้านหลังนั้นแล้วกลับไปที่บ้านของขุนนางสั่งให้คนทำตะกร้าตามที่เจ้านายบอกให้เร็วที่สุด
ไม่นานนักคนรับใช้ก็กลับมาพร้อมตะกร้าที่มีหน้าตาเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนแล้วแอบเอาไปเปลี่ยนช่วงที่สองผัวเมียนั้นเผลอเมื่อได้ตะกร้าวิเศษแล้วก็รีบขอตัวกลับบ้านทันทีสองผัวเมียเจ้าของบ้านก็ได้นำอาหารที่เหลือทั้งหมดไปทิ้งเพราะตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะขออาหารจากตะกร้าแบบสดใหม่อยู่เสมอเช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็ได้ไปที่ตะกร้าของเธอและเริ่มขอสิ่งที่เธอต้องการแต่แล้วเธอก็พบว่าตะกร้านั้นไม่ได้ให้อะไรเธอเลยเธอโกรธสามีมากบอกให้สามีนำตะกร้าไปคืนแล้วขอแป้งขนมปังคืนมาไม่เช่นนั้นเธอจะทุบตีเขาให้ตายชายผู้น่าสงสารจึงกลับไปที่สายลมและได้ไปหาหญิงชราแม่ของสายลมหญิงชราจึงบอกให้เขารอลูกชายของเธอกลับบ้านในอีกไม่ช้าไม่นานลมใต้ก็มาถึงชายหนุ่มได้บ่นเรื่องภรรยาให้ลมใต้ได้ฟังลมใต้ได้ฟังก็สงสารจึงพูดว่าเอาละข้าจะช่วยไม่ให้เมียเจ้าทุบตีเจ้าอีกเอาถังนี้ไปเมื่อเมียของเจ้าจะลงมือทุบตีเจ้าก็ให้แอบอยู่ข้างถังแล้วตะโกนออกไปว่า5เท่านี้ก็จะมีคนแคระทั้ง5ออกมาทุบตีเมียเจ้าแทนแล้วก็กลับเข้าไปในถังอย่างเดิมชายหนุ่มได้ฟังก็รับถังนั้นมาแล้วโค้งคำนับเพื่อขอบคุณก่อนจะเดินทางกลับบ้านพร้อมถังใบนั้นเมื่อไปถึงบ้านก็ยื่นถังให้กับเมียบอกว่าเอามาแทนตะกร้าใบนั้นเมียเห็นดังนั้นก็รีบหยิบถังใบนั้นมาดูแล้วพูดว่าถังจริงๆด้วยแล้วมันจะทำอะไรได้ทำไมแกไม่เอาแป้งกลับคืนมาฮะเมียโมโหหยิบไม้ใกล้มือทำท่าจะฟาดไปที่สามีทันใดนั้นสามีก็วิ่งไปที่หลังถังแล้วร้องตะโกนว่า5พริบตาเดียวก็มีชายร่างท้วมเตี้ยล่ำบึก5 คนกระโดดออกมาจากถังอย่างว่องไวและรุมทำร้ายเมียของเขาจนล้มไปกองกับพื้นสามีเห็นว่าเมียเจ็บมากแล้วจึงได้บอกให้คนแคระทั้ง5ลงไปในหม้ออย่างเดิมตอนนี้ชายหนุ่มผู้เป็นสามีก็หวนคิดถึงขุนนางท่านนั้นเขาสงสัยว่าขุนนางท่านนั้นเป็นคนนำตะกร้ามาเปลี่ยนจึงคิดวางแผนแก้เผ็ดขุนนางโฉดและได้เดินทางไปที่บ้านของขุนนางดังกล่าวและก็จริงอย่างที่เขาสงสัยเมื่อขุนนางคนดังกล่าวกำลังเรียกเครื่องดื่มพร้อมกับแกล้มออกมาจากตะกร้าใบนั้นทำให้เขาแค้นมากที่เสียรู้คนเจ้าเล่ห์เขาจึงตรงไปขอตะกร้าใบนั้นคืนแต่ขุนนางหรือจะให้ง่ายๆแถมยังบอกว่าหากอยากได้ตะกร้าคืนก็ต้องประลองฝีมือกันสักตั้งหากใครชนะก็เอาตะกร้านั้นไปเลยจึงเข้าทางของชายหนุ่มเพราะขุนนางไม่ได้บอกว่าจะต่อสู้กับใครดังนั้นตนก็จะให้คนแคระทั้ง5มาจัดการขุนนางคนนี้ให้เข็ดหลาบเขาจึงรีบตอบตกลงทันทีทั้ง2 ฝ่ายจึงเริ่มการต่อสู้โดยไม่ใช้อาวุธแต่ขุนนางอายุมากกว่าจึงพลาดท่าเสียทีเมื่อลูกน้องเห็นเจ้านายพลาดท่าก็กรูกันเข้ามาหวังจะทำร้ายชายหนุ่มแต่ไม่ทันเพราะบัดนี้คนแคระทั้ง5ได้พุ่งออกมาจากถังพร้อมรุมขยี้คนเหล่านั้นล้มละเนระนาดนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดที่สุดขุนนางก็ยอมแพ้และคืนตะกร้าใบนั้นให้กับชายหนุ่มไปเขาจึงได้นำตะกร้าใบนั้นไปให้ภรรยามาถึงตอนนี้ภรรยาก็สำนึกผิดที่ได้ทำร้ายสามีมาตลอดทั้งที่สามีก็ทำเพื่อตนเองทุกอย่างทั้งสองจึงได้ตัดสินใจนำถังและตะกร้าวิเศษไปคืนให้กับลมใต้ลมใต้เห็นความดีของเขาจึงได้คืนแป้งข้าวโพดที่ตนได้พัดพาไปกลับคืนมาให้2 ผัวเมียต่อมา2 ผัวเมียก็ได้ทำขนมขายและมันก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไม่นาน2 คนก็มีฐานะดีขึ้นเมื่อร่ำรวยแล้วพวกเขาก็ไม่ต้องคิดมากชีวิตจึงมีแต่ความสุขตั้งแต่นั้นมาเรื่องชายหนุ่มกับคนแคระทั้ง5ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะนิทานเรื่องนางพรายน้ำนานมาแล้วภายในกระท่อมเล็กๆบนเนินเขาสูงชันของเกาะแห่งหนึ่งมีหญิงยากจนและลูกชายคนเดียวชื่อว่าฟรานซิสเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นทุกๆวันเด็กหนุ่มจะไปตกปลาในเรือลำเล็กๆของเขาพอตกเย็นเขาก็นำปลากลับมาที่บ้านให้แม่ได้ทำอาหารเย็นที่เหลือก็นำไปขายที่ตลาดพอได้เงินมาจุนเจือครอบครัวสองแม่ลูกพอใจและมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ฟรานซิสเป็นเด็กที่มีผิวขาวในตาสีฟ้าและผมสีทองหยิกหย้อยเป็นเด็กที่หล่อที่สุดในตำบลและเมื่ออายุ16ก็มีลูกสาวเศรษฐีหลายคนมาชอบเขาแต่ถึงกระนั้นเด็กหนุ่มก็คิดแต่เรื่องการประมงและแม่ของเขาเท่านั้นโดยไม่สนใจสาวๆเหล่านั้นเลยคืนหนึ่งดวงจันทร์สว่างมากจนฟรานซิสนอนไม่หลับเขาปลุกแม่ของเขาที่กำลังงีบหลับอยู่บนเตียงแม่ข้าจะไปตกปลาสักหน่อยแม่อยู่บ้านคนเดียวนะแม่ของเขาลุกขึ้นจากเตียงด้วยความหวาดกลัวและประหลาดใจบอกกับลูกว่าการตกปลากลางคืนไม่มีใครเขาทำกันเพราะมันจะนำความไม่ดีมาสู่ตัวเราไม่ต้องห่วงข้านะฟรานซิสตอบพลางหัวเราะที่เห็นแม่กลัวจนลนลานเขาบอกแม่ว่าเขาดูแลตัวเองได้และยังให้แม่ทายว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะได้ปลามากี่ตัวแม่ผู้เป็นห่วงลูกก็สายหัวด้วยความอ่อนใจที่ห้ามลูกไม่ได้เธอสวมกอดลูกชายด้วยความเป็นห่วงจากนั้นเด็กหนุ่มก็วิ่งออกไปที่ท่าน้ำนำเรือลำเล็กของเขาออกไปกลางลำน้ำด้วยแสงจันทร์ที่สว่างจ้าเหมือนตอนกลางวันเขาจึงไม่รู้สึกกลัวและผืนน้ำก็นิ่งเงียบสงบอีกด้วยและเมื่อเด็กหนุ่มลอยลำไปที่กลางทะเลจู่ๆเขาก็รู้สึกง่วงและเผลอหลับไปในรำเรือของเขานั่นเองตอนนั้นนางพรายน้ำที่อยู่ลึกลงไปใต้น้ำรู้สึกว่ามีเด็กหนุ่มมาล่องเรืออยู่เหนือผิวน้ำนางจึงได้ขึ้นไปดูและก็ได้พบเด็กหนุ่มคนนั้นคนที่เธอแอบชอบเขามานานเพราะทุกครั้งที่ฟรานซิสมาตกปลานางพรายน้ำก็จะมานั่งชื่นชมเขาอยู่ข้างๆแต่เด็กหนุ่มมองไม่เห็นนางในตอนกลางวันนางพรายน้ำแสนสวยจ้องมองใบหน้าอันงดงามของเด็กหนุ่มที่ชื่นชมนางได้ตกหลุมรักฟรานซิสคนนี้เข้าให้แล้วและนางก็ได้จัดการกับตัวเองโดยการจัดแต่งทรงผมใหม่เสื้อผ้าสวยสดสวมสร้อยมุกเม็ดงามเพื่อให้เด็กหนุ่มนั้นพอใจที่สุดแต่ทันใดนั้นเองเรือลำน้อยของฟรานซิสก็ล่องลอยไปตามกระแสน้ำอย่างรวดเร็วและเบื้องหน้าคือหน้าผาที่สูงชันหากเรือลำน้อยนี้ตกไปคงไม่รอดแน่คิดได้ดังนั้นนางไม้ก็รีบพุ่งตัวไปรับตัวเด็กหนุ่มนั้นเอาไว้และพาเขาลงไปยังใต้น้ำซึ่งเป็นวังของนางในขณะที่เขายังหลับสนิทเช้าวันรุ่งขึ้นชาวประมงก็พบเรือที่ว่างเปล่าของฟรานซิสเป็นเวลาหลายชั่วโมงที่แม่ของเขาเฝ้ารอการกลับมาของลูกชายแต่เธอก็ต้องผิดหวังเมื่อได้ยินว่าพบเพียงเรือเปล่าไม่พบเจ้าของเรือผู้เป็นแม่เสียใจมากคิดว่าลูกชายตายไปแล้วเขาเป็นลูกชายที่ดีที่สุดของข้าทำไมต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้กับเขาด้วยแล้วข้าจะอยู่ยังไงนางคร่ำครวญด้วยความเสียใจหลายสัปดาห์ต่อมานางก็ยากจนลงเรื่อยๆเหมือนตายทั้งเป็นเพราะคิดถึงลูกชายคิดถึงปลาที่ลูกหามาให้ทุกวันตอนนี้ไม่มีเขาแล้วนางก็คงอดอยากกว่าเดิมเพื่อนบ้านก็ได้แต่ปลอบใจไม่ให้นางคิดมากแต่นางก็ไม่อาจหยุดความคิดได้และในที่สุดนางก็ตัดสินใจล่องเรือออกไปตามหาลูกชายด้วยตนเองจนไปถึงเกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง
ทันใดนั้นนางก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อได้พบกับชายตัวสูงใหญ่มีหนวดเครายาวรุงรังก้มลงมาที่ใบหน้าของนางแล้วเอ่ยว่ายังไงแม่ตัวน้อยมีอะไรให้ข้าช่วยไหมชายตัวสูงใหญ่เอ่ยถามนางด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนจนนางลืมความกลัวจนหมดสิ้นนางจึงได้เล่าเรื่องราวของลูกชายให้ชายตัวสูงใหญ่นั้นได้ฟังเมื่อเขาได้ฟังก็บอกกับนางว่านับว่าเจ้าเป็นแม่ที่ดีมากทีเดียวข้าดีใจที่ได้เจอคนอย่างเจ้าข้าจะบอกให้ว่าลูกชายของเจ้านั้นตอนนี้ตกอยู่ในอำนาจเวทมนต์ของนางพรายน้ำนางพาเขาลงไปใต้น้ำที่ใต้บาดาลโน่นแล้วลูกชายของข้าจะเป็นอะไรไหมแล้วเขาสบายดีหรือเปล่าเธอถามอย่างกระตือรือร้นเขาสบายดีและมีความสุขดีแต่น่าเสียดายที่นางพรายน้ำลบความทรงจำของเขาทิ้งทั้งหมดทำให้เขาลืมชีวิตในอดีตของเขาไปโดยสิ้นเชิงโธ่ลูกแม่ข้าขอบคุณท่านมากที่บอกให้ข้ารู้แต่อย่างน้อยลูกข้าก็ยังไม่ตายแม่ของเด็กหนุ่มกล่าวพร้อมกับร้องไห้คร่ำครวญอ้อนวอนให้ชายตัวสูงที่เธอเชื่อว่าเขาน่าจะมีเวทมนต์ที่ช่วยลูกของเธอได้ช่วยให้เขาจำแม่ได้จำกระท่อมหลังน้อยของเขาได้ชายตัวสูงใหญ่มองไปยังทะเลที่เงียบสงบและใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันมาบอกกับแม่ของฟรานซิสที่รอคำตอบอยู่เจ้าถามข้าว่ามีวิธีไหมข้าตอบเลยว่ามีมารดาของฟรานซิสได้ยินดังนั้นก็ดีใจรีบตรงเข้ามาถามชายตัวสูงใหญ่ทันทีท่านหมายความว่าข้าจะได้ลูกข้ากลับคืนมาอย่างนั้นใช่ไหมใช่แล้วแต่วิธีนี้เจ้าคงต้องพึ่งตัวเองแล้วละมารดาของเด็กหนุ่มไม่เข้าใจตนเองจะช่วยลูกได้อย่างไรเวทมนต์คาถาหรือก็ไม่มีแล้วชายท่านนี้จะไม่ช่วยข้างั้นหรือคิดแล้วนางก็เสียใจเดินไปที่โขดหินบริเวณชายหาดเดินไปก็ร้องไห้ไปพร่ำบ่นหาแต่ลูกชายตอนนั้นชายตัวสูงก็เดินตามนางมาด้วยและบอกกับนางว่าให้นางร้องไห้หนักๆให้น้ำตาของนางหล่นลงไปในทะเลและสักวันน้ำตาของแม่ที่รักลูกอย่างบริสุทธิ์ใจจะตกลงไปโดนกลางหัวใจของลูกเมื่อนั้นเวทมนต์ใดๆก็ไม่อาจต้านทานรักของแม่ได้แล้วลูกของเจ้าก็จะกลับมาหาเจ้าเองจริงหรือท่านเป็นเช่นนั้นจริงๆใช่ไหมข้าดีใจจังเลยเรื่องร้องไห้ไม่ต้องบอกข้าก็ร้องอยู่แล้วหวังว่าข้าคงจะได้ลูกชายกลับคืนมาในเร็ววันนี้มารดามีกำลังใจมากขึ้นทุกๆวันนางจะไปนั่งร้องไห้ที่โขดหินแห่งนั้นเพื่อให้น้ำตาของนางตกลงไปอย่างใต้บาดาลเพื่อช่วยลูกชายอันเป็นที่รักในขณะที่ฟรานซิสลูกชายของนางปัดนี้เขาได้เป็นถึงราชาใต้บาดาลมีนางพรายน้ำเป็นราชินีผู้คนยกย่องสรรเสริญมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายเขาลืมทุกอย่างบนโลกมนุษย์ลืมแม้กระทั่งมารดาผู้ให้กำเนิดนางพรายน้ำจึงมีความสุขสมกับที่นางรอคอยมานานทุกครั้งที่เขาอยากออกไปเที่ยวก็จะมีปลาตัวใหญ่นำพาเขาไปทุกที่วันหนึ่งปลาตัวใหญ่ก็ได้พาเขาไปเที่ยวเหนือผิวน้ำจนเกือบถึงชายฝั่งตอนนั้นมารดาของเขาก็นั่งร้องไห้อยู่ที่เดิมแต่ไม่ได้เห็นลูกชายของเธอแต่อย่างใดแต่น้ำตาของนางได้ไหลไปตามกระแสคลื่นจนไปกระทบใบหน้าของฟรานซิสหลายครั้งตอนนั้นเขาเริ่มรู้สึกเหมือนจะจำอดีตได้ลางๆแล้วมันก็หายไปจนกระทั่งปลาตัวใหญ่พาเขาลงไปยังวังใต้บาดาลเป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งอยู่มาวันหนึ่งขณะที่นางพรายน้ำกำลังหลับไหลจู่ๆเขาก็ได้หวนคิดถึงแม่คิดถึงกระท่อม
คิดถึงเรือหาปลาที่เขารักตอนนี้นี่เองความทรงจำได้กลับมาคืนมาทั้งหมดเพราะน้ำตาของแม่ที่มากระทบที่หัวใจของเขาบ่อยครั้งเด็กหนุ่มจึงนึกถึงปลาตัวใหญ่ที่เขาสนิทและเรียกมันมาโดยด่วนเพื่อช่วยพาเขาหนีไปจากที่นี่ซึ่งปลาตัวนั้นก็ยินดีพาเขาหนีไปโดยไม่มีใครเห็นเร็วพาข้ากลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หัวใจของแม่ข้าใกล้แตกสลายแล้วเธอหลั่งน้ำตาให้ข้ามากมายเจ้าปลาก็รีบนำตัวเขากลับสู่อ้อมอกมารดาอย่างปลอดภัยก่อนที่มันจะลากลับลงไปยังใต้บาดาลมารดาเห็นลูกกลับมาก็สวมกอดด้วยความคิดถึงเธอร้องไห้จนตาบวมฟรานซิสกลับมาช้ากว่านี้เธออาจจะตาบอดได้และแม่ก็ได้ขอร้องไม่ให้ลูกไปตกปลาอีกถึงแม้จะเป็นเวลากลางวันเพราะนางไม่ไว้ใจสัญญากับแม่นะลูกได้ครับแม่ลูกสัญญาหลังจากวันนั้นฟรานซิสก็ไม่ได้ไปตกปลาอีกเลยเขาเปลี่ยนไปล่าสัตว์ป่าแทนเพื่อความอยู่รอดและไม่มีเรื่องร้ายใดๆมากล้ำกลายสองแม่ลูกอีกเลยเรื่องของนางไพรน้ำก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะนิทานเรื่องสะใภ้ขี้อิจฉานานมาแล้วมีเศรษฐีผู้หนึ่งมีลูกชายอยู่2 คนและลูกชายทั้ง2ก็แต่งงานหมดแล้วแต่หลังจากแต่งงานลูกชายทั้ง2ก็ไม่ได้แยกบ้านยังคงอยู่ในบ้านของพ่อแม่ซึ่งใหญ่โตและกว้างขวางอีกทั้งพ่อแม่ก็ยังไม่ได้แบ่งสมบัติให้กับลูกๆทั้ง2ดังนั้นลูกชายและลูกสะใภ้จึงยังคงอยู่ในบ้านหลังใหญ่กับพ่อแม่สามีต่อหน้าปู่ย่าสะใภ้ทั้ง2ก็เป็นคนดีแสนดีแต่พอรับหลังต่างก็อยากเป็นสะใภ้รักเพื่อหวังจะได้สมบัติมากกว่าคนอื่นแต่สะใภ้เล็กก็ไม่เคยทันเล่ห์เหลี่ยมสะใภ้ใหญ่สะใภ้ใหญ่นั้นเล่ห์เหลี่ยมจัดประจบประแจงเก่งเป็นที่หนึ่งวันหนึ่งสะใภ้เล็กอยากจะทอผ้าไหมสวยๆให้กับแม่ย่านางจึงตั้งใจทออย่างเต็มที่เพื่อให้ออกมาสวยที่สุดฝ่ายสะใภ้ใหญ่เมื่อเห็นสะใภ้เล็กนั่งทอผ้าทั้งวันนางก็หัวเราะเยาะ นี่หล่อนจะมาเสียเวลานั่งทอผ้าให้เมื่อยตุ้มทำไมยะดูอย่างฉันนี่สิแค่นำเงินไปซื้อที่ตลาดก็ได้ผ้าสวยๆมาแล้วสะใภ้เล็กแอบถอนหายใจเบาๆแล้วก็ทอผ้าต่อจนเสร็จ2 วันต่อจากนั้นทั้งสองก็ได้นำผ้าที่ทอได้ไปมอบให้พ่อกับแม่สามีขณะที่ท่านทั้งสองนั่งพูดคุยกันอยู่ที่ระเบียงบ้านเมื่อไปถึงสะใภ้เล็กก็ได้นั่งลงและคลานเข่าเข้าไปหาแม่ย่าที่นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วยื่นผ้าไหมทอมือลวดลายสวยงามให้กับแม่ย่าผ้าไหมทอมือจ้ะแม่ฉันทอเองกับมือเลยนะจ๊ะตั้งใจจะทำให้แม่โดยเฉพาะเลยจ้ะแม่ย่าเห็นดังนั้นก็รับไว้แล้วพินิจพิจารณาลวดลายที่ปราณีตสวยงามจึงได้เอ่ยชมเชยสะใภ้เล็กด้วยความจริงใจทอได้สวยงามมากทีเดียวขอบใจมากนะต่อมาสะใภ้ใหญ่ก็คลานเข่าเข้าไปหาพ่อปู่และยื่นผ้าขาวม้าให้พ่อจ๊ะฉันก็มีผ้าขาวม้าสวยๆมาฝากพ่อด้วยนี่ไงฉันทอเองกับมือเลยนะจ๊ะพ่อปู่ก็รับไว้และชมเชยนางว่านางทอได้สวยฝีมือดีทีเดียวทำให้สะใภ้ใหญ่ปลาบปลื้มเป็นที่สุดที่หลอกคนแก่ได้เพราะความจริงมันคือผ้าไหมเทียมที่นางไปซื้อมาจากตลาดไม่ใช่ไหมแท้แต่อย่างใดแต่นางลืมไปว่าพ่อปู่แม่ย่านั้นเกิดก่อนนางแค่สัมผัสเนื้อผ้าก็รู้ว่าของแท้หรือของเทียมเพียงแต่ทั้งสองนั้นไม่พูดเท่านั้นวันนี้2 คนได้คะแนนเท่ากัน
และได้กำไลนาคมาคนละ1 อันเป็นรางวัลสามีทั้งสองรู้ว่าเมียของพวกเขานั้นเอาแต่ชิงดีชิงเด่นกันก็ได้แต่ห้ามปรามแต่นางก็ไม่ฟังยังคงจ้องเอาชนะกันอยู่ร่ำไปและเนื่องจากเป็นครอบครัวใหญ่เวลาทำอาหารจึงต้องทำครั้งละมากๆเพื่อให้ได้กินอิ่มกันทั้งบ้านและสะใภ้ทั้งสองก็ต้องช่วยกันทำอาหารทุกวันวันหนึ่งพ่อปู่ก็ได้กินข้าวที่เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆจึงได้พูดขึ้นว่าวันนี้ข้าวนุ่มอร่อยดีนะใครเป็นคนหุงล่ะฉันเองจ้ะเป็นคนหุงอร่อยไหมจ๊ะพ่ออร่อยแต่รู้สึกว่าจะมีกลิ่นไหม้ไปหน่อยนะก็สะใภ้เล็กนั่นสิจ๊ะสุมไฟมากเกินไปจนข้าวไหม้เลยสะใภ้ใหญ่โยนความผิดให้สะใภ้เล็กที่ไม่รู้อะไรด้วยเลยจากนั้นแม่ย่าก็สดน้ำแกงแล้วบอกว่าน้ำแกงนี้เข้มข้นอร่อยดีนะใครเป็นคนทำล่ะฉันเองจ้ะแม่สะใภ้เล็กไม่ช่วยอะไรเลยแม่ย่าชิมเป็นครั้งที่2แล้วบอกว่าเข้มข้นแต่เค็มไปหน่อยนะก็สะใภ้เล็กนะสิจ้ะแม่ฉันบอกให้ใส่นิดเดียวนางก็ใส่ซะเยอะเลยพ่อปู่แม่ย่ามองหน้ากันรู้ดีว่าที่สะใภ้พูดมาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหกเพราะนางเป็นคนสั่งให้สะใภ้เล็กไปทำธุระต่างหมู่บ้านจนป่านนี้นางก็ยังไม่กลับเลยแต่ทั้งสองก็ไม่พูดอะไร2 เดือนต่อมาสะใภ้เล็กก็เกิดการตั้งครรภ์พ่อกับแม่ก็เอาอกเอาใจด้วยอยากอุ้มหลานมานานแล้วทำให้สะใภ้ใหญ่ไม่พอใจตนเองแต่งงานก่อนแต่ก็ไม่ตั้งท้องเสียทีหล่อนจึงอิจฉาสะใภ้เล็กที่ตอนนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอาหารการกินแม่ย่าก็ให้บ่าวพร่ายทำให้โดยเฉพาะไม่รวมกับของคนในบ้านซึ่งแม่ย่าก็ลงไปคุมด้วยตัวเองเร่งมือหน่อยนะนางบุ้งหลานข้าหิวแล้วแม่ย่าเร่งแม่ครัวที่ทำอาหารให้สะใภ้เล็กตอนนั้นสะใภ้ใหญ่ก็จับตาดูอยู่เพื่อรอโอกาสใส่สมุนไพรพิษลงไปในอาหารให้สะใภ้เล็กกินสมุนไพรพิษนี้นางได้มาจากหมอบ้านแก่ๆคนหนึ่งบอกว่ามันสามารถทำให้เด็กทารกในครรภ์พิการได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแล้วนางก็ได้โอกาสนั้นจริงๆเมื่อพ่อปู่เรียกหาแม่ย่าเพื่อจะขอหมากเคี้ยวแม่ย่าจึงรีบออกจากครัวไปหาหมากพลูให้สามีได้กินสะใภ้ใหญ่รีบออกจากที่ซ่อนตรงเข้าไปในครัวบอกกับแม่ครัวว่าแม่ย่าให้มานำสำรับอาหารไปให้สะใภ้เล็กแม่ครัวคนซื่อก็เชื่อตามนั้นจึงยกสำรับมาวางไว้บนโต๊ะภายในครัวแล้วก็ไปตักข้าวสวยร้อนๆจังหวะนี้นี่เองสะใภ้ใหญ่ก็โรยผงสมุนไพรพิษใส่ในอาหารสำรับนั้นเมื่อแม่ครัวยกจานข้าวร้อนๆมาวางนางก็รีบยกออกจากครัวไปทันทีไม่นานต่อมาลูกสาวแม่ครัวซึ่งยังเป็นวัยรุ่นแล้วนางก็ยังเป็นคนสนิทของสะใภ้เล็กก็เข้ามาในครัวเมื่อรู้ว่าสะใภ้ใหญ่เป็นคนยกสำรับไปให้สะใภ้เล็กเธอก็รีบวิ่งออกจากครัวไปทันทีเด็กสาวรู้ดีว่าสะใภ้ใหญ่จ้องจะทำร้ายสะใภ้น้อยของเธอเพราะเธอแอบเห็นนางคุยกับหมอยาเจ้าเล่ห์ที่ท่าน้ำเมื่อหลายวันก่อนและเชื่อว่านางจะต้องวางยาพิษให้กับนายหญิงซึ่งเป็นนายเล็กของเธออย่างแน่นอนเมื่อเด็กสาววิ่งไปถึงก็พบกับสะใภ้เล็กกำลังตักอาหารเข้าปากเธอไม่รอช้ารีบกระโจนล้มตัวลงไปบนสำรับจานอาหารบนโต๊ะนั้นทันทีกับข้าวและอาหาร6 เทกระจาดไม่สามารถกินได้ต่อสะใภ้เล็กตกใจมากจนช้อนในมือของเธอร่วงลงพื้นนี่นางหนูเล็กแกวิ่งภาษาอะไรฮะดูสิอาหารของสะใภ้เล็กหกหมดแล้วสะใภ้ใหญ่ดุหนูเล็กเด็กสาวลูกแม่ครัวที่ปกป้องนายหญิงของเธอจากคนชั่วแถมยังตบหน้าหนูเล็กไปหลายฉากแล้วก็ลุกหนีไปด้วยความหงุดหงิด
สะใภ้เล็กรู้ดีว่าเด็กสาวหวังดีกับเธอจึงไม่โกรธยิ่งเมื่อรู้ความจริงก็ยิ่งรักหนูเล็กที่ปกป้องเธอจากคนชั่วนั้นซึ่งหลังจากวันนั้นหนูเล็กก็ไม่ยอมให้นายหญิงของเธอคลาดสายตาอีกเลย1 เดือนต่อมาสะใภ้ใหญ่ก็ได้ตั้งครรภ์เช่นกันคราวนี้พ่อแม่สามีก็เอาใจไม่แพ้สะใภ้เล็กและหลายเดือนต่อจากนั้นทั้งสองก็เริ่มท้องโตอุ้ยอ้ายใกล้คลอดเต็มทีและเมื่อครบกำหนดคลอดทั้งสองก็ดันเจ็บท้องคลอดพร้อมกันทั้งที่สะใภ้เล็กควรคลอดก่อนในคืนนั้นหมอตำแยซึ่งเป็นแม่หมอในหมู่บ้านก็เป็นคนมาทำคลอดให้กับทั้งสองแต่แล้วก็มีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นเมื่อลูกชายของสะใภ้ใหญ่นั้นเกิดแขนขาพิการแขนขาลีบแต่ลูกชายของสะใภ้เล็กสมบูรณ์ทุกอย่างหมอตำแยจึงได้สับเปลี่ยนทารกน้อยเพื่อหวังว่าอนาคตจะเอาไว้ต่อรองรีดเงินกับสะใภ้ใหญ่ผู้มีแต่ความโลภซึ่งนางก็ยอมตกลงและห้ามหมอตำแยแพร่งพรายเรื่องนี้เด็ดขาดแล้วหมอตำแยก็ได้เงินใช้ตลอดเมื่อทั้งสองตกลงกันได้ทุกอย่างก็ราบรื่นนางยอมรับเลี้ยงลูกคนอื่นแทนลูกตัวเองที่พิการเพื่อความเจริญก้าวหน้าของตนเองและความลับนี้ก็มีเพียงหมอตำแยเท่านั้นที่รู้หนูเล็กคนสนิทของสะใภ้เล็กนั้นไม่เชื่อว่าทารกพิการจะเป็นลูกของนายหญิงของเธอและเมื่อพ่อปู่แม่ย่ารู้ว่าลูกชายของเธอนั้นพิการก็หันไปเห่อลูกของสะใภ้ใหญ่ที่อ้วนท้วนสมบูรณ์โดยไม่สนใจลูกของสะใภ้เล็กเลยเธอจำต้องเลี้ยงลูกที่พิการอย่างน่าเวทนาระหว่างนี้หมอตำแยก็มาที่บ้านสะใภ้ใหญ่เป็นประจำจนบางครั้งเธอต้องไล่กลับไปนั่นก็เพื่อมาขอเงินนั่นเองขอมากเกินไปจนนางไม่มีและไม่อยากให้และตอนนี้นางก็เริ่มทนไม่ไหวอยากกำจัดหมอตำแยทิ้งเสียเพื่อไม่ให้เปิดเผยความลับเรื่องลูกของนางวันหนึ่งนางก็ได้เรียกหมอตำแยมาเลี้ยงอาหารบอกว่ามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษที่นางทำเองกับมือหมอตำแยผู้แก่ชราก็ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของสะใภ้ใหญ่จึงกินอาหารที่มียาพิษเข้าไปไม่นานนางก็ล้มลงกับพื้นน้ำลายฟูมปากจังหวะนั้นทุกคนในบ้านได้ยินเสียงจานชามหล่นแตกก็วิ่งมาที่ห้องของสะใภ้ใหญ่ทั้งพ่อปู่แม่ย่าสะใภ้เล็กที่อุ้มลูกพิการมาดูตอนนั้นทุกคนได้ยินเต็ม2 หูว่าลูกที่แท้จริงของนางก็คือเด็กน้อยที่แขนขาลีบพิการคนนั้นต่างหากหมอตำแยชี้นิ้วไปที่เด็กน้อยที่สะใภ้เล็กอุ้มไว้ในอ้อมแขนทุกคนตกตะลึงส่วนสะใภ้ใหญ่กรีดลั่นบอกว่าไม่จริงไม่จริงแล้วก็วิ่งไปที่ท่าน้ำแล้วเธอก็พลัดตกน้ำเสียชีวิตส่วนหมอตำแยมีคนช่วยชีวิตไว้ทันนางจึงรอดชีวิตมาได้และขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปและยังยอมเป็นทาสรับใช้สะใภ้เล็กไปตลอดชีวิตต่อมาปู่ย่าก็ไม่ได้รังเกียจหลานพิการเขารักเท่าๆกันเช่นเดียวกับสะใภ้เล็กที่รักเด็กน้อยและเลี้ยงดูเหมือนลูกไม่ให้มีปมด้อยเด็กน้อยทั้งสองจึงเติบโตอย่างมีความสุขท่ามกลางความรักความอบอุ่นของพ่อแม่และปู่ย่าเรื่องของสะใภ้ขี้อิจฉาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะ